ข้าพเจ้าจะทนุบำรุงพระราชบุตรต่อไปกว่าจะสิ้นชีวิตเล่าปีได้ยินดังนั้นก็คิดอะไรคิดสงสารข้าราชการทั้งปวงก็ร้องไห้แล้วก็ผินหน้าไปยุดมือของเบ้งแล้วก็กระซิบบอกความในใจให้ฟังว่าปัญญาความคิดของท่านนี้ไม่มีใครเสมอแล้วดีกว่าโจผีนั้นสัก100 ส่วนท่านดูเอาแต่การซึ่งจะบำรุงแผ่นดินให้เป็นสุขพอประมาณเถิดถ้าเห็นลูกเราไม่อยู่ในสัตว์ในธรรมกระทำผิดประเพณีไม่ฟังท่านก็ขอให้ท่านรักษาเมืองเสฉวนบำรุงแผ่นดินเองเถิดนี่ด้วยรับสั่งนี้ถือได้ว่าเป็นรับสั่งแทบจะเรียกว่าครั้งสุดท้ายพระเจ้าเราปีรับสั่งเช่นนี้ก็เหมือนจะมอบเมืองให้กับขงเบ้งนั่นเองแหละให้รักษาเมืองเสฉวนทนุบำรุงแผ่นดินเอาเองเถิดเนี่ยขงเบ้งได้ฟังพระเจ้าเราปีว่านั้นก็ตกใจตัวสั่นทีเดียวเพราะในความคิดนั้นมิได้มีสิ่งเหล่านี้เลยไม่มีความเหล่านี้ไม่ได้ปรารถนาสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นนะและถือว่าเป็นความผิดชะกันสาหัสนะขงเบ้งตัวสั่นถอยลงมากราบลงกับแผ่นดินเอาหน้าผากโขกที่พื้นจนหน้าแตกโลหิตไหลเลยทีเดียวแล้วก็ทูลว่าข้าพเจ้าคิดจะบำรุงบุตรพระองค์ไปกว่าจะตายขอพระองค์อย่าได้คิดว่าข้าพเจ้าจะเบียดเบียนบุตรพระองค์เลยพระเจ้าเราเปลี่ยนขงเบ้งตกใจกระทำดังนั้นน่ะคือลงไปกราบที่พื้นเอาหน้าผากโขกลงไปติดพื้นติดแผ่นศิลาอย่างนั้นน่ะจนหน้าผากแตกโลหิตไหลดังนั้นน่ะก็จึงคิดว่าขงเบ้งนี้มีความสัตย์รักเราจริงก็เชิญให้มันนั่งใกล้แล้วก็ร้องเรียกเหล่าเอ๋งเหล่าลีผู้เป็นบุตรทั้ง2 คนเนี่ยมาลูบหน้าลูบหลังแล้วก็พูดว่าเจ้าค่อยอยู่ให้จงดีเถิดพ่อจะขอลาแล้วเจ้าพี่น้องทั้ง3ในที่นี้หมายถึงอาเต้าเล่าเสียนด้วยนะครับแต่ตอนนี้ต้องอยู่รักษาเสฉวนนี่มานี่เพียง2พระเจ้าเราปีเนี่ยตรัสถึง3ก็บอกว่าเจ้าพี่น้องทั้ง3จงค่อยเลี้ยงรักษากันให้จงดีถ้าขัดสนสิ่งใดไม่รู้จงไต่ถามขงเบ้งเจ้าจงรักขงเบ้งเกรงขงเบ้งให้เหมือน1 บิดาพระเจ้าเราปีรับสั่งดังนี้แล้วก็ให้ลูกทั้ง2 คนน่ะเข้ามากราบขงเบ้งขงเบ้งเห็นพระเจ้าเราปีให้โอรสทั้ง2มากราบตนดังนั้นก็จริงว่าขอพระองค์อย่าวิตกสงสัยเลยข้าพเจ้าขอเป็นข้าทนุบำรุงบุตรพระองค์ไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตจากนั้นอีกคนหนึ่งเพื่อนน้ำมิตรที่มิต้องใช้คำสาบานเป็นขุนทหารผู้เดียวที่มีรับสั่งให้เข้าเฝ้าพระเจ้าเราปีเรียกจูล่งเข้ามาแล้วก็พูดว่าจูล่งท่านผู้เป็นน้องได้ช่วยทนุบำรุงเรามาทำการตั้งแต่ต้นมือบัดนี้เราจะลาแล้วท่านอยู่ภายหลังช่วยทนุบำรุงลูกเราต่อไปเถิดจูล่งดีนั้นก็ร้องไห้แล้วก็กราบลงแล้วก็ทูลว่าพระองค์อย่าได้ปรารภเลยถ้ามีการสงครามข้าพเจ้าจะขอตายก่อนพระราชบุตรจูล่งกล่าวสมคำขุนทหารพระเจ้าเราปีก็ผินพักมาตรัสแก่ขุนนางที่ปรึกษาในที่นั้นว่าเราป่วยหนักอยู่แล้ว
ที่สั่งความทั้งปวงไว้มิทั่วถึงประการใดอย่าน้อยใจเลยเราขออภัยกับท่านเถิดครั้นสั่งความสิ้นแล้วพระเจ้าเราปีก็เอนพระองค์ลงเหนือที่แล้วก็ขาดใจตายพระเจ้าเราปีอายุได้63 ปีเสวยราชสมบัติได้3 ปีตายเดือน6แรม9 ค่ำปีพุทธศักราช766ขุนนางและทหารทั้งปวงต่างก็พากันร้องไห้เศร้าโศกเป็นอันมากคงเบ้งจึงให้จัดแจงแต่งการเชิญพระศพพระเจ้าเราปีไปณเมืองเสฉวนเป็นอันว่า3 พี่น้องร่วมสาบานเหล่าปีอวนอูเตียวหุยจบสิ้นชีวิตจบบทบาทไปละเมื่อพระศพรอบปีไปถึงเสฉวนอาเตาคือเหล้าเซียนพระเจ้ารถองค์ใหญ่รู้ก็ร้องไห้ออกมารับพระศพพระบิดาถึงนอกเมืองทำคำนับแล้วก็รับพระศพเข้าไปในเมืองเชิญขึ้นไว้ในที่เสด็จออกตั้งเครื่องบูชาพระบิดาเส้นวรรคตามประเพณีกษัตริย์และคงเบ้งก็จึงส่งหนังสือพระเจ้าเราปีให้กับอาเตารับหนังสือมาอ่านดูเป็นใจความว่าพระเจ้าเราปีผู้บิดาให้ไว้แก่เจ้าทั้ง3 คนคือให้หนังสือนี้หรือคำสั่งนี้ไว้แก่เจ้าทั้ง3 คนด้วยบิดาไปทำการทั้งนี้หวังจะกำจัดศัตรูราชสมบัติจะบำรุงแผ่นดินพระเจ้าเฮียนเต้ให้เป็นสุขก็ไม่ทันจะสำเร็จกรรมมาถึงบิดาจึงจะขอลาไปก่อนแล้วเจ้าพี่น้องทั้ง3ค่อยเลี้ยงรักษากันตามประเพณีผู้ใหญ่ผู้น้อยและอาเต้าผู้พี่นั้นให้รักษาราชสมบัติต่อไปถ้าขัดสนสิ่งใดจงไต่ถามคงเบ้งให้รักคงเบ้งเหมือนบิดานี่คือคำสั่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรละอาเต้าครั้นอ่านหนังสือแล้วพี่น้อง3 คนก็กอดกันร้องไห้คงเบ้งก็จริงว่าประเพณีแผ่นดินจะราชสมบัติว่างอยู่จน3 วันก็มิควรจึงคิดเชิญอาเต้าให้ว่าราชการแผ่นดินถวายราชสมบัติและเครื่องสำหรับกษัตริย์ถวายพระนามว่าพระเจ้าเล่าเซียนพระเจ้าเล่าเซียนรับราชสมบัติแล้วก็ตั้งคงเบ้งเป็นมหาอุปราชรักใคร่นับถือเหมือนบิดาแล้วก็แต่งการพระศพพระเจ้าเราปีตามประเพณีกษัตริย์เชิญไปฝังไว้ณที่ตำบลหุยเหลงในเมืองเสฉวนแล้วก่อกุฏประดับประดาจารึกเป็นอักษรไว้ในแผ่นศิลาหน้ากุฏนั้นว่าพระเจ้าเลียดห้องเตะแล้วให้เอานางงอซีแม่เลี้ยงซึ่งเป็นมารดาของเหล่าเอ๋งเหล่าลีมาตั้งเป็นพระราชมารดาผู้ใหญ่ฝ่าย
มารดาซึ่งตายไปก่อนนั้นน่ะคือมารดาพระเจ้าเราเซียนแล้วก็นางบีหูหยินผู้เป็นมารดาเลี้ยงเนี่ยซึ่งต้องกล่าวว่ามีพระคุณต่อพระเจ้าเราเซียนเป็นที่สุดนะก็สั่งให้รื้อกุฏเก่าเอามาก่อประดับประดาขึ้นใหม่ให้จารึกไว้หน้าศิราว่ากุฏพระมารดาพระเจ้าเราเซียนเมียพระเจ้าเราปีพระมารดาเลี้ยงนั้นว่าเมียถัดพระเจ้าเราปีเขามีตามคำว่าอย่างนี้นะครับและขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยนั้นก็ได้พระราชทานให้เรื่องที่ตามสมควรแล้วพระเจ้าเราเซียนก็ให้ถอดคนโทษในคุกในตารางประดามีอยู่ในเมืองนั้นโปรดให้ปล่อยเสียสิ้นและสวยสาอากรขนอนตลาดนอกเมืองในเมืองก็โปรดให้ยกเลิกเสีย3 ปีโดยย่อนิดหนึ่งการจัดงานพระศพพระเจ้าโจโฉว่างั้นเถอะจัดประการใดอย่างไรต้องสร้างกุฏมากมายแค่ไหนเป็น70 แห่ง70 กุฏและไม่ให้รู้หรอกว่ากระดูกน่ะอยู่ที่ไหนด้วยวันด้วยเกรงคนจะมาขุดมาทุบมาทำลายซึ่งต่างกันกับศพพระเจ้าเราปีทีนี้ข้างฝ่ายขุนนางข้างพระเจ้าโจผีนู่นครั้นรู้ว่าพระเจ้าเราปีตายก็เนื้อความเข้าไปทูลกับพระเจ้าโจผีนี่เรื่องของความตายเนี่ยก็เป็นที่เสียอกเสียใจอะไรรักของพวกหนึ่งฝ่ายหนึ่งแต่ข่าวนี้พระเจ้าโจผีได้สดับรับฟังข่าวนี้ด้วยความยินดียิ่งนักคือจริงว่าพระเจ้าเราปีตายก็เห็นว่าสมบัติจะว่างอยู่ไม่มีผู้ใดว่าสมบัติต่อไปเรารีบยกกองทัพไปตีเอาเห็นจะได้โดยง่ายนี่พระเจ้าโจผีรับฟังเช่นนี้ละจะไปตีเสฉวนกาเซียนที่ปรึกษาเท่าก็จึงทูลว่าคงเบ้งเป็นคนมีปัญญาก็คงจะไม่ละให้สมบัติว่างอยู่ได้หรอกก็เห็นจะต้องตั้งพระราชบุตรเล่าปีขึ้นว่าราชการซึ่งว่าจะยกทัพไปตีเอานั้นเห็นจะไม่ได้กาเซียนว่าชนิดอีกคนหนึ่งสุมาอี้ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาแล้วนะที่ปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยโจอี้ที่ปรึกษาก็จริงว่าถึงจะมีผู้ว่าราชการก็เห็นว่าผู้คนและทหารในเสฉวนยังไม่ปกติถ้ายกไปทำการนะเห็นจะได้โดยง่ายสุมาอี้กล่าวดังนี้เมื่อความคิดเห็นของที่ปรึกษาผู้ใหญ่ทั้งสองคัดค้านกันอย่างนี้ขึ้นเนี่ยพระเจ้าโจผีก็ต้องตัดสินพระทัยเองละก็ตัดสินพระทัยเห็นชอบด้วยคำสุมาอี้ก็ถามสุมาอี้ทีเดียวว่าเราจะคิดทำประการใดดีจึงจะได้เสฉวนสุมาอี้ก็จึงว่าข้าพเจ้าเห็นว่าถึงเราจะคุมทหารยกกันไปให้สิ้นทั้งเมืองก็ไม่อาจจะเอาชนะเขาได้ด้วยทหารเราน้อยและคงเบ้งเป็นคนมีสติปัญญาจะเอาชนะได้นั้นจำจะต้องให้คิดเป็นกลอุบายยกไป5 ทางละ10,000แล้วจะแต่งหนังสือให้คนคุมข้าวของเงินทองแยกกันไปจ้างให้หอปีเจ้าเมืองเลียวตังยกทหารตีเข้าไปทางด่านแห่เบงกวนทิศตะวันตกให้เบงเฮกเจ้าเมืองมันอ๋องยกทหารตีเข้าไปทางด่านเอ็กจิ๋วทิศใต้ให้เบงตัดเจ้าเมืองทรงหยงซึ่งสมัครมาอยู่ด้วยเรานั้นตีเข้าไปทางด่านฮันตงทิศเหนือแต่เมืองกังตังนั้นกับเราเป็นอริกันอยู่จำจะต้องให้มีหนังสือเป็นราชมัยตรีไปถึงซุ่นกวน
ให้ซุนกวนยกทหารตีเข้าไปทางด่านหวยเซียทิศตะวันตกถ้าสำเร็จราชการตีได้เมืองเสฉวนแล้วจะแบ่งแผ่นดินให้พระเจ้าซุนกวนเป็นข้าจ้างและเราจึงแต่งให้โจหยินคุมฐาน 10,000 ตีเข้าไปทางด่านยังเพ็งกวนตรงเข้าไปเอาเมืองเสฉวนทีเดียวถ้าได้ไปพร้อมกัน5 ทางเป็นคน50,000 ชนิดถึงคงเบ้งผู้มีปัญญานั้นก็เห็นจะแพ้เรานี่สุมาอี้วางแผนจัดทัพ5 ทางดังกล่าวนี้แต่เป็นทัพฮูโตนะทางเดียวพระเจ้าโจผีได้ฟังเห็นชอบด้วยก็จัดแจงข้าวของเงินทองแต่งหนังสือเหมือนที่สุมาอี้ว่าละกำหนดวันคืนแล้วก็ให้คนคุมไปยังเมืองเหล่านั้นแล้วก็สั่งโจหยินให้จัดเตรียมทหารไว้ให้พร้อมแม้คนถือหนังสือเหล่านั้นกลับมาเมื่อใดจะได้เคลื่อนทัพไปสู่เสฉวนทันทีทีนี้เราก็หันไปกล่าวทางเสฉวนกันบ้างคือพระเจ้าเหล่าเซียนกษัตริย์ผู้เกิดจากอกยอดทหารเสือนี่อาเต้าเคยเอาเหล้าเซียนใส่อกตะลุยทุ่งเต็งยางเอาละเขาว่าด้วยบุญบารมีของเหล้าเซียนจะได้เป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์แล้วรักษาราชสมบัติยังหามีมเหสีใหม่คงเบ่งมหาอุปราชและขุนนางทวงก็พร้อมกันเห็นลูกสาวเตียวหุยชื่อนางเตียวซีอายุได้17 ปีมีปัญญาหลักแหลมดีก็นำมาตั้งให้เป็นมเหสีพระเจ้าเหล่าเซียนและการแผ่นดินนั้นพระเจ้าเหล่าเซียนก็ปลงธุระภาระทั้งสิ้นให้คงเบ่งว่ากล่าวสิทธิ์ขาดทั้งสิ้นนี่การทางเสฉวนเป็นอย่างนี้ก็ดูว่าจะสงบเงียบมีสุขดีฝ่ายทหารสอดแนมก็เนื้อความมาทูลพระเจ้าเราเตือนว่าบัดนี้พระเจ้าโจผีจัดแจงทหารจะมารบเมืองเราจะให้ตีเข้ามาเป็น5 ทางโจหยินคุมทหารตีเข้ามาทางเพ็งกวนเบ่งตัดคุมทหารตีเข้ามาทางด่านฮันตงพระเจ้าซุนกวนคุมฐานตีเข้ามาทางด่านกวยเซียเบ่งเฮกเจ้าเมืองหมันอ๋องคุมฐานตีเข้ามาทางด่านเอ็กจิ๋วหอปีเจ้าเมืองเลียวตังคุมฐานตีเข้ามาทางด่านแฮเบงกวน5 ทางด้วยกันเป็นทหาร50,000นี่รายงานนี้พระเจ้าเราเซียนผู้ได้สวยราชสมบัติใหม่ๆได้ฟังข่าวศึกข่าวทัพดังนั้นก็ตกใจทีเดียวและขณะนั้นคงเบ้งก็ไม่ได้เข้าเฝ้าหลายวันก็จึงให้คนไปเชิญคงเบ้งมหาอุปราชมาเพื่อหวังที่จะได้มาคิดราชการกันคนใช้รับสั่งแล้วก็ไปเชิญไปแล้วก็กลับมาทูลว่าท่านมหาอุปราชป่วยอยู่เข้ามามิได้พระเจ้าเราเสียนี้นั้นก็ยิ่งตกใจนักครั้นรุ่งขึ้นอีกวันนึงก็ใช้ให้ต้งอุ่นเตาเข็งที่ปรึกษา2 คนนี่ตอนแรกก็เป็นแต่ใช้คนใช้ไปตามเท่านั้นแหละตอนนี้ใช้ต้งอุ่นเตาเข็งที่ปรึกษา2 คนให้ออกไปเยี่ยมดูอาการมหาอุปราชสิป่วยเป็นอย่างไรประการใดแล้วเล่าความทั้งนี้ให้ฟังด้วยตรงอุ่นเตาเข็งรับสั่งแล้วก็ไปยังบ้านท่านมหาอุปราชแล้วในประตูก็ห้ามไว้มิให้เข้า2 ที่ปรึกษานี่ก็เล่าความให้ในประตูฟังแล้วก็ว่าพระเจ้าเราปีนะได้ฝากธุระการแผ่นดินไว้กับมหาอุปราชบัดนี้มีราชการมา
แล้วมหาอุปราชก็ทำป่วยอยู่ชนิดใหญ่เราเรียกว่าคนทั้งสองก็รู้เหมือนกันว่าคงเบ้งแกล้งป่วยจึงว่าบัดนี้มีราชการมามหาอุปราชทำป่วยอยู่ชนิดใหญ่เราในประตูก็เข้าไปครู่เดียวก็กลับออกมาบอกว่ามหาอุปราชป่วยมากอยู่ถ้าคลายพรุ่งนี้จะไปเฝ้าต้องอุ่นเตาเข็งได้พอนั้นก็ถอนใจใหญ่เรียกว่ามาไม่ได้พบท่านมหาอุปราชก็ต้องกลับไปครั้นรุ่งขึ้นวันหนึ่งต้องอุ่นเตาเข็งคุณนานพงศ์ก็ชวนกันไปคอยที่ประตูบ้านมหาอุปราชอะคอยแต่เช้าจนเย็นก็ไม่เห็นออกมาคุณนางทั้งปวงก็ไม่รู้จะว่าประการใดก็ชวนกันกลับไปต้องอุ่นเตาเข็งก็เนื้อความก็ไปทูลพระเจ้าเราเสียงทุกประการน่ะแล้วก็ว่ามหาอุปราชมีสติปัญญาเกือบจะดูใจเขาจะดูใจพระองค์เขาจึงไม่เข้ามาขอเชิญพระองค์เสด็จไปจึงจะดีพระเจ้าเราเสียงเด็กฟังนั้นก็คิดสงสัยใจนะก็เนื้อความเนี่ยเข้าไปเล่าให้พระมารดาฟังแต่ความจริงต้องเรียกว่ามารดาเลี้ยงนะครับนางหงอซีได้ฟังดังนั้นก็จริงว่าพระเจ้าเราปีนะเด็ดฝากธุระภาระการแผ่นดินไว้กับคงเบ้งให้ช่วยทนุบำรุงและบัดนี้ราชการให้หาก็มิเข้ามาเนี่ยเขาน่ะมีปัญญาเกลียดว่าเขาจะดูใจเจ้าหรอกว่าเจ้าจะรักเขาเหมือนดังที่บิดาของเจ้าน่ะรักเขาหรือไม่เชิญเจ้าออกไปหาเขาเถอะถ้าเขาไม่เข้ามาแม่จะออกไปว่ากล่าวเองพระเจ้าเราเสียนเด็กฟังนางหงอซีว่าฉะนั้นก็กลับมารุ่งขึ้นก็เสด็จขึ้นรถไปเยี่ยมมหาอุปราชรับนี่บ้านท่านมหาอุปราชจะเรียกว่าจวนจะเรียกว่าวังหรือประการใดอย่างไรก็ตามเถอะก็มีอำนาจอยู่สำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยถ้าห้ามเข้าก็เข้าไม่ได้อะแต่บัดนี้ก็ต้องเรียกว่าพระมหากษัตริย์เสด็จไปเองเลยอะพอไปถึงในประตูเห็นก็ตกใจต้องเปิดประตูให้แล้วก็หมอบนิ่งอยู่พระเจ้าเราเสียนก็ลงจากรถเดินเข้าไปในประตู3 ชั้นก็ได้เห็นมหาอุปราชหกหลงขงเบ้งจูกัดเหลียงนั่งตกเบ็ดอยู่ริมสระพระเจ้าเราเสียนก็แกล้งยืนนิ่งอยู่ข้างหลังไม่ให้เห็นแล้วก็ถามว่าท่านตกเบ็ดสนุกหรือขงเบ้งเหลียวมาเห็นพระเจ้าเราเสียนก็ตกใจเหมือนกันต้องทิ้งเบ็ดเสียแล้วก็กราบลงแล้วก็ทูลว่าโทษข้าพเจ้าถึงตายพระเจ้าเราเสียนเห็นขงเบ้งกราบลงดังนั้นก็จึงยึดมือไว้ให้ยืนขึ้นแล้วก็พูดว่าข้าพเจ้าไม่ถือโทษท่านหรอกแต่ว่าบัดนี้มีข่าวมาว่าโจผีจะยกทัพเป็น5 ทางเข้ามาตีเมืองเราท่านไม่แจ้งหรือจึงนิ่งเฉยเสียชะเนี้ยพระเจ้าเราเสียนตรัสดังนี้คงเบ้งได้ยินพระเจ้าเราเสียนว่าฉะนั้นก็หัวเราะแล้วก็เชิญให้นั่งอย่างที่อันสมควรแล้วก็ทูลว่าข้าพเจ้าตกเบ็ดอยู่นั้นก็คิดความหรอกจะได้หาความสนุกก็หามิได้ซึ่งโจผีจะยกมาตีเมืองเราทั้ง5 ทางนั้นข้าพเจ้ารู้ก่อนพระองค์อีกท่านมหาอุปราชตอบอย่างนี้ซึ่งเป็นความจริงคงเบ้งตำแหน่งมหาอุปราชใหญ่เนี่ยก็ย่อมจะต้องส่งผู้คนกองสอดแนมของตนออกไปสืบทราบความเมืองต่างๆนานาประการรอบบ้านรอบทิศรอบพังอยู่เพื่อคอยสดับปรับฟังข่าวคราวต่างๆอยู่ทุกประการอยู่แล้วละข่าวทั้งสิ้นเนี่ยคงเบ้งรู้ก่อนแล้วพระเจ้าเราเสียนได้ฟังดังนั้นนะก็จริงว่าแล้วท่านจะคิดประการใดอย่าให้ภัยอันตรายมาถึงเมืองเราคงเบ้งก็ทูลว่าโจผี
จะยกมาครั้งเนี้ยถึง5 ทางแต่4 ทางนั้นข้าพเจ้าได้คิดกำจัดเสียแล้วหามาได้ไหม4 ทางกำจัดหมดแล้วพระองค์อย่าวิตกเลยยังทางเดียวคือซุ่มกวนกังตังที่จะยกมาเนี่ยข้าพเจ้ายังคิดความอยู่จึงไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระองค์พระเจ้าเราเสียในฝันนั้นก็คิดสงสัยศึก5 ทัพ 5 ทางท่านมหาปราชญ์อยู่ในบ้านเฉยๆนี่ตัดศึกไปแล้วถึง4ยังเหลืออีกทางเดียวเนี่ยก็ถามว่า4 ทางท่านว่าจะกำจัดเสียได้แล้วนะยังแต่ทางซุ่มกวนนะท่านจะทำประการใดอย่างไรข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจเลยเมื่อพระเจ้าเราเสี่ยงถามขึ้นดังนั้นคงเบ้งก็จึงทูลว่าพระบิดาของพระองค์ปลงธุระฝากข้าพเจ้าไว้ให้ช่วยทนุบำรุงควรหรือข้าพเจ้าจะละเมินเสียได้แต่หากข้าพเจ้าทำการนี้โดยความลับมิให้ขุนนางและคนทั้งปวงรู้ซึ่งข้าพเจ้าว่าจะกำจัดเสียได้4 ทางนั้นคือหอปีที่จะตีเข้ามาทางด่านแห่เบงกวนข้าพเจ้าได้มีหนังสือไปถึงม้าเฉียวซึ่งตั้งอยู่ณที่นั้นให้คอยสกัดไว้และม้าเฉียวคนนี้กับหอปีน่ะเคยกลัวกันมาแต่ก่อนเบ่งเฮกที่จะเข้ามาทางเอ็กจิ๋วข้าพเจ้าก็ได้มีหนังสือไปให้อุยเอียนสกัดรบไว้แล้วให้ทำที่วงเวียนไว้2 ข้างทั้งซ้ายทั้งขวาให้ทหารคุมกันเดินเป็นพวกเดินแต่ซ้ายไปขวาเดินแต่ขวาไปซ้ายวันละ7 กลับ8 กลับนั้นทุกวันข้าศึกเห็นว่าคนมากก็จะถอยไปเบ่งตัดซึ่งจะมาทางหันตงข้าพเจ้าร่วมเบ่งตัดคนนี้กับลิเงียมเป็นสหายกินน้ำสบดร่วมชีวิตจะเป็นตายด้วยกันข้าพเจ้าแต่งเป็นหนังสือของลิเงียมไปให้เบ่งตัดถ้าเบ่งตัดได้เห็นหนังสือลิเงียมแล้วก็จะทำเป็นป่วยบิดเบือนไปสุดแต่ไม่ยกมานี่ฟังความตอนนี้นิดหนึ่งนะครับข้าพเจ้าแต่งเป็นหนังสือลิเงียมนี่ก็ถ้าจะว่ากันทางฝ่ายด้านตรงข้ามก็คือปลอมแปลงเอกสารปลอมลายมือเป็นลิเงียมเขียนไปถึงเบ่งตัดเพื่อนกันนี่ท่านฮกหลงใช้วิธีนี้แล้วก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตามเบ่งตัดแล้วก็คงจะไม่ยกมาและตวัดต่อไปเบ่งตัดก็เคยเป็นข้าพระเจ้าเราปีมาก่อนก็ไม่ยากต่อการที่จะชี้แจงฮกหลงกล่าวต่อไปว่าโจหยินกองสำคัญของฮูโตที่จะยกมาทางเพ่งกวนนั้นทางเดินนั้นน่ะกันดารลุ่มโคลนมายากข้าพเจ้าก็ได้แต่งให้จูล่งคุมฐานไปตั้งมั่นไว้อย่าให้ต้องออกรบเพียงเท่านั้นถ้าโจหยินเห็นกองทัพจูล่งไปตั้งสกัดกั้นไม่ออกรบด้วยดังนั้นในที่สุดโจหยินยกทัพมาไกลก็จะเลิกทัพถอยกลับไปเองแล้วข้าพเจ้าได้แต่งให้กวนหินเตียวเปานี่2 ลูกชาติเสือคนสำคัญสิงห์หนุ่มทั้ง2ข้าพเจ้าแต่งให้กวนหินเตียวเปาคุมฐานชาวนอกเมืองไป30,000มิให้ผู้ใดรู้ให้เที่ยวตรวจตราสอดแนมดูทั้ง4 ทางถ้าเห็นทางไหนหนักทางไหนก็ให้ช่วยทางนั้นกันได้ทันทีเพราะข้าพเจ้าได้กระทำไว้ชะนี้จึงได้ทูลพระองค์ว่าตัดได้4 ทางแล้วแต่ทางเมืองกังตังนั้นเห็นว่าจะไม่ยกมาเร็วหรอกด้วยสุ่มกวนก็รบกับโจผีผิดใจกันอยู่ก็จะต้องระแวงหลังดีร้ายก็ตาม
สุนกวนก็ไม่ใช่คนโง่ก็จะต้องคอยดูก่อนว่าเมื่อไรสี่ทัพสี่ทางตีเข้ามาจนเกือบจะได้เมืองเสฉวนของเราแล้วนั่นแหละสุนกวนจึงจะยกมาเราจำจะคิดกลอุบายหาคนซึ่งมีสติปัญญาไปเจรจาด้วยชาวเมืองกังตังก็เห็นว่าสุนกวนคงจะไม่ยกมาแต่ข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูแล้วก็ยังไม่เห็นผู้ใดซึ่งจะมีอัจฉริยะที่จะใช้ไปกระทำการนี้ได้เลยคงเบ่งตอบดังนี้แผนการสี่ทัพสี่ทางตัดได้สิ้นแล้วทางเดียวเนี่ยยังไม่มีคนที่จะใช้ไปเพราะการจะใช้คนไปเจรจาความอันสำคัญเนี่ยมันก็ยากจะต้องเลือกใช้คนให้เหมาะสมแก่การแก่งานนั้นและจะต้องให้สำเร็จผลด้วยฮกหลงบอกว่ายังมองไม่เห็นใครพระเจ้าเราเสียได้ฟังคงไม่ชี้แจงนั้นก็ดีใจนะเหมือนกับเทพยดามายกภูเขาออกจากอกหน้าตาผ่องใสขึ้นทันใดเลยและขงเบ่งก็แต่งของเสวยถวายพระเจ้าเราเสียนพระเจ้าเราเสียนเสวยแล้วก็ลากลับไปขงเบ่งก็ตามออกไปส่งเสด็จถึงนอกประตูถวายบังคมแล้วก็ตรวจดูหน้าขุนนางทั้งปวงคือแลดูคือยังต้องการจะหาใครสักคนหนึ่งที่จะส่งเป็นทูตไปกลางตังเนี่ยยังมองไม่เห็นใครนี่บัดนี้เมื่อออกมาส่งเสด็จเนี่ยก็บรรดาขุนนางก็ต้องตามเสด็จมาด้วยแล้วก็ต้องคอยอยู่ข้างนอกเนี่ยผมเบิกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยก็ตรวจดูบรรดาขุนนางเราเนี่ยก็เห็นขุนนางหนึ่งนามว่าเต็งจีหมอบอยู่ข้างๆรถผมเองก็เดินเข้าไปยุดชายเสื้อเต็งจีแล้วก็พูดว่าท่านอย่าต้องไปส่งเสด็จเลยแล้วก็พาเต็งจีเข้ามาในบ้านฝ่ายขุนนางที่ตามเสด็จมานั้นต่างคนต่างก็พูดจากันว่าเมื่อเสด็จออกมาเห็นไม่สบาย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 เมื่อ